สวัสดีครับการใช้งานรถยนต์เวลาเดินทางไกลหลังจากจบทริปแล้วจะมีอยู่5สิ่งครับที่คุณควรรีบต้องทำก่อนที่จะมีค่าใช้จ่ายบานปลายเงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่งสุดยอดแห่งความคุ้มค่าอย่าง Westlake SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ทุกอย่างครบจบที่ราคาอะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพคอยจุดระเบิดสายหัวเทียนก้าวอเนกประสงค์มอเตอร์ปั๊มติ๊กลูกลอยครบชุดผ้าเบรกมอเตอร์พัดลมที่ Top Performance เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเฮียอ้าย Honda NTP กันครับสวัสดีครับเฮียอ้ายสวัสดีครับ รถนะครับเวลาที่เราเดินทางไกลหรือเราต้องใช้หนักๆเนี่ยพอหลังจากจบทริปมาแล้วเราต้องตรวจเช็คอะไรบ้างครับ เวลาเราใช้รถหนักๆกลับมาส่วนตัวผมเลยนะครับ ผมก็จะล้างรถก่อนพวกยางมะตอยที่ไปวิ่งมาตามทางที่เราไม่เคยวิ่งรวมไปถึงขี้นกจอดใต้ต้นไม้ที่มียางต้นไม้ใช่ไหมครับเราก็ทำความสะอาดได้ก่อนไม่งั้นมันกัดสีรถถูกไหมครับและรวมไปถึงเกี่ยวกับพวกสะเก็ดหินหรือว่าร่องรอยเผื่อเราเจอบางอย่างที่มันเกิดการชำรุดเราจะได้ซ่อมแซมได้ใช่ถ้ารถมีประกันก็ได้แจ้งได้ถูกไหมครับครับแต่ถ้าเกิดรถไม่มีประกันบางทีสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆถ้ามันโดนแค่ตัวแลกเกอร์เราก็ยังพอขัดได้ใช่ครับแต่ถ้าลงสีเนี่ยเราป้ายได้ไหมเคลือบได้ไหมเพราะถ้ามันไม่ได้เยอะไม่ได้บุบอะไรเยอะผมว่าแต้มสีก็พอช่วยได้นะครับช่วยได้ใช่ไหมครับฝุ่นในรถอีกเหมือนกันเพราะช่วงนี้ PM 2.5 ก็เยอะใช่ไหมครับถ้าฝุ่นในรถเราเยอะเนี่ยการกองของกองแอร์ผมว่ามันไม่โอเคแน่เลยก็เลยอาจจะต้องเก็บพวกนี้ก่อนเบื้องต้นอันดับแรกเลยอย่างที่2นะครับเราก็มาสังเกตเรื่องเบรกเพราะว่าการเดินทางของแต่ละคนเนี่ยบางทีไปขึ้นเขาซึ่งการขึ้นเขาเป็นการขึ้นทางชันหรือลงทางชันที่เป็นโค้งต่อเนื่องนานๆเนี่ยผมว่าเรื่องเบรกสำคัญเลยถ้าให้ลูกค้าดูเองเบื้องต้นนะครับก็คือสีของจานเบรกสีของจานเบรกยังไงพี่คือถ้าเกิดจานเบรกจานมันไหม้นะครับสีมันจะออกเป็นม่วงๆอ้าวผมนึกว่าของแต่งไม่ใช่ปลายท่อยังเป็นสีแบบนั้นเลยคือสีมันจะออกเป็นม่วงๆแล้วก็เส้นจะค่อนข้างเยอะอย่างคันนี้ถ้ามองดูแล้วจะมีลายเส้นเยอะซึ่งลายเส้นพวกนี้มันจะก่อให้เกิดตอนที่เราขับเนี่ยเวลาวิ่งร้อยแล้วเบรกพวงมาลัยมันจะสั่นเพราะงั้นวิธีเทสสเต็ป2ของลูกค้านะครับก็คือการขับด้วยความเร็ว100ขึ้นแล้วเราเลียเบรกพอเราเลียเบรกให้เราสังเกตที่พวงมาลัยมันสั่นไหมใช่เนี่ยลองประมาณสักความเร็ว100 กว่านะครับถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าแหลกหลวมแหลกอะไรเงี้ยมันก็จะมีอาการสั่นเหมือนกันและอาการผ้าเบรกกับอาการแหลกมันต่างกันยังไงอะแตกต่างเพราะว่าถ้าแหลกเนี่ยไม่ต้องเลียเบรกในการเทสเราไปเทสวิ่งทางขรุขระก็เป็นแล้วยัดโยกแล้วแต่ว่าเบรกเนี่ยก็คือพอเรากดห้ามล้อปุ๊บแตะปุ๊บมันถึงจะมีอาการสั่นใช่ไหมพี่ต้องเราก็เลยแยกเป็น2แบบก่อนถ้าเป็นแหลกเราไม่ต้องแตะเบรกวิ่งทางขรุขระแต่ตอนนี้ที่เรากำลังพูดถึงเรื่องเบรกเนี่ยนอกจากดูสีลองเทสวิ่ง100เบรกสั่นไหมยังสามารถเทสสลักคาลิเปอร์เบรกได้เพราะว่าในการทำงานของเขาเวลาเราเหยียบเบรกจากในรถใช่ไหมครับพอเราเหยียบเบรกมาปั๊บแรงดันไฮดรอลิกผ่านตัวแม่ปั๊มเบรกลงมาที่ตัวล้อหน้า 60% ล้อหลัง 40%ทีนี้เวลาเบรกถ้าเป็นดิสเบรกมันจะทำการเบรกบีบจานเบรกถูกไหมครับมันจะเป็นลักษณะก้ามปูบีบเข้าหากันทั้งคู่ถูกไหมใช่ทีนี้สลักหน้าที่ของเขาก็คือทำงานอย่างนี้ประคองทีนี้ถ้าสลักมันหลวมเราจะมีวิธีเทสตอนวิ่งทางขรุขระเพราะถ้าเกิดวิ่งทางขรุขระมีเสียงดังก็ถ้าเราสงสัยว่าเป็นที่เบรกให้เราวิ่งเหมือนกันวิ่งประมาณสัก60แล้วเราเลียเบรกนะครับเบาๆแล้วเสียงนั้นหายแสดงว่าสลักมีปัญหานึกออกแล้วมันคลอนหรือมันหลวมใช่นี่คือวิธีการเทสของลูกค้าทำได้เท่านี้เบื้องต้นแล้วพวกนี้ค่าใช้จ่ายแพงไหมถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องสลักคือถ้าเปลี่ยนทั้งชุดมันก็หลายตังค์นะถ้าเบิกศูนย์ก็คงน่าจะมีเกือบหมื่นถ้าเป็นเซ็คันด์แฮนด์ก็คู่หนึ่งน่าจะมี 3-4 พันแต่ถ้าวิธีของเราซ่อมก็คือถอดมาแล้วส่งลงกึ่งซ่อมชุดหนึ่งก็อยู่ประมาณ600-800โอ้โหแจ่มลงค่าใส่ถอดยังรวมหมดแล้วนานไหมน่าจะวันหนึ่งเต็มๆเหมือนกันวันหนึ่งเต็มแต่อันนี้เป็นวิธีการเช็คนะครับเลยบอกว่าปกติรถยนต์เนี่ยไม่ว่าจากการใช้งานหรืออะไรให้ลูกค้าสังเกตเองดีที่สุดแล้ววิธีการเทสเบื้องต้นที่ผมอธิบายเนี่ยก็ช่วยให้เซฟเงินได้เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าไม่เช็คไม่เทสเองอย่างอื่นที่ตามมาก็คือประสิทธิภาพเบรกไม่ดีแน่นอนแล้วรวมไปถึงถ้ามันสึกหรอจนแบบซ่อมไม่ได้ค่าใช้จ่ายมันจะมากกว่านี้ตัวที่บอกไปก็จะอยู่ประมาณชุดหนึ่งเนี่ยรวมกันฝุ่นเนี่ยอยู่ประมาณไม่เกิน800 บาทไม่เกิน800 บาทก็คือ2ตัวก็คูณ2ก็อยู่ที่ 1,600 บาทใช่
พอเราทำตรงนี้หลักการทำงานของเบรกที่ว่าบีบเข้าบีบออก ครับ ดิสเบรกเนี่ยมันจะตั้งระยะเบรกของมันเอง ใช่ด้วย พอ อัตโนมัติ ผ้าเบรกมันบางลงมันก็ ค จะ รับ ขยับมามันไม่เหมือนดัมเบรก ครับ เพราะงั้นตัวเนี้ยตัวสำคัญ ผมจะเจอเลยว่าถ้าไม่ได้หล่อลื่นเนี่ยมันจะมีปัญหาเบรกติดเบรกตาย ครับ ตามมาด้วยผ้าเบรกซ้ายขวากินไม่เท่ากันถูกไหมครับ ใช่ก็มันเข้าไม่เท่ากันไงมันจับไม่พร้อมกัน จับไม่พร้อมกันก็เกิดจากพวกนี้เลยครับ อ๋อ นี่หลักๆของมันเลย ถ้าไม่พูดถึงลูกสูบเบรกนะ โอเค อ่า สมมุติว่าเราถอดมาดูหรือเราถอดมาเช็คก่อนที่เราจะเปลี่ยนผ้าเบรกเห็น ครับ ผ้าเบรกมันไม่เท่ากันโดยเฉพาะในตระกูล Honda เนี่ยวิเคราะห์ว่าเป็นตัวนี้ก่อนป่ะ ให้สันนิษฐานก่อนเลยว่าตัวนี้ ตัวนี้ก่อน แล้วส่วนใหญ่ที่ผมเจอก็เจอนะว่า ครับ สลักไฟเบอร์เบรกมันติดหรือมันตาย ครับ ทำให้ระบบเบรกทำงานไม่ปกติ ครับ ส่วนใหญ่ที่เราเจอนะครับว่าผ้าเบรกสมมติด้านนี้บาง ครับ ด้านนู้นหนา ส่วนใหญ่จะไปเจอด้านนู้นอ่ะ ครับ ที่สลักไฟเบอร์เบรกมันติด เพราะพอมันติดแล้วเบรกมันไม่ทำงานไงลุงนุ๊ก มันดึงดิ อ่า ถ้าอย่างนี้เวลาเราขับเนี่ยพวงมาลัยมัน อ๋อ ก็ต้อง ดึ ดึ ง งดิ ดึงสังเกตไหมเวลาเราไปตลอแล้วเราเจอ ครับ ตลอเขาแจ้งเรื่องเบรกมาว่าซ้ายขวามันดึงไม่เท่ากันอ่ะเบรก อ่า ไม่เท่ากันเนี่ย ครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาพบที่สลักคาลิเปอร์เบรก อ๋อ เนี่ยวิธีเช็คเบื้องต้นเลยครับ ถ้าพูดถึงในตระกูล Honda ครับ เป็นเยอะไหม จะเจอสำหรับ ที่มีอายุกาใช้งาน รถที่แบบผ่านไปแล้ว 10 ปี 10 ปี จริงๆ สาเหตุหลักเกิดจากเวลาเช็คเบรกนะครับ เราต้องถอดตัวนี้ออกมานะ แล้วก็หล่อลื่นด้วยจระบีให้ลูกค้า หมายถึงว่าเวลาที่นี่ท อ่า ำเวลาเซอร์วิสเปลี่ยนผ้าเบรก ครับ ก็คือเราลื้อชุดนี้ออกมาเซอร์วิสด้วย หรือ นะครับ แล้วจระบีที่ใช้ก็ต้องเป็นจระบีเฉพาะเขานะครับ จริงดิ เพราะถ้าเกิดลุงนู้ใช้จระบีที่เป็นจระบีเพามาใส่ อ่า ใส่ได้นะครับ ครับ แต่ยางตัวเนี้ยเขาเรียกยางตัวหนอนเนี่ยมันจะบวม อ๋อ แสดงว่ามันมีสารเคมีที่ทำปฏิกิริยาตัวนี้ทำให้ตัวนี้เสียและเสื่อม ถูกต้องเลยครับ เพราะงั้น อืม ไอ้ตัวเนี้ยเราควรต้องใช้จระบีเฉพาะของเขา เฉพาะของเขาอีกแพงไหมพวกนี้ หลอดหนึ่งก็หลายตังค์เหมือนกัน หลายตังค์ เราก็ใช้อย่างนั้น โดยเฉพาะ ใช้น้อย ใช่ครับ ๆก็คือป้ายแค่ให้หล่อลื่นมันเท่านั้นเอง ใช่ อืม ถ้าได้เห็นตัวข้างในมันเราจะเห็นว่าสลักคาลิเปอร์เบรกเนี่ยมันจะไม่กลม มันจะมีด้านหนึ่งอ่ะแบนเพื่อจะเป็นตัวกักเก็บจระบีครับ อ๋อเหรอ ทีนี้ถ้าไม่มีการหล่อลื่นเลยจระบีที่อยู่ข้างในมันจะแห้ง อ๋อ แห้งแล้วมันก็จะติดแล้วมันก็จะตาย อ๋อ เพราะงั้นเวลาเข้าตรวจเช็คเบรกที่ดีอ่ะมันไม่ใช่การส่องเบรก อ๋อ แต่มันการเป็นการถอดมาหล่อลื่นพวกนี้ อ๋อ หล่อลื่นทั้งสลัก หล่อลื่นทั้งจุดที่ตัวคาลิเปอร์เบรกมันรับ ครับครับ เนี่ยสำคัญ ถ้าอย่างนั้นถามเพิ่มเติมนิดนึง ครับ ชุดซ่อมเบรกอะครับ ในชุดซ่อมเบรกมันมีอะไรบ้าง ก็จะมีหลักๆของเขาเลยนะชุดซ่อมเบรกเนี่ยคือยางกันรั่วข้างในมัน มันจะเป็นยางกันรั่วที่กันรั่วน้ำมันไม่ให้ออกมาจากตัวลูกสูบเบรก โอเคครับ ส่วนอย่างอื่นเขาเรียกว่ายางกันฝุ่นอย่างนั้นเลย อ่า ที่เราเห็นเป็นยางตัวหนอนนี่ก็เรียกว่ายางกันฝุ่น ครับ ส่วนตัวเนี้ยยางตัวหนอนที่มันอยู่รอบๆลูกสูบ ครับ ก็เป็นกันฝุ่นเหมือนกัน กันฝุ่นเหมือนกัน เพราะงั้นเวลาเราถอดมาแมนเทนแนนซ์ตัวเบรกให้ลูกค้าเราก็ต้องดูว่ายางกันฝุ่นพวกนั้นขาดไหม อ่า ถ้าขาดน้ำทรายเข้าไปก็เรียบร้อยเหมือนกัน เราก็ต้อง เข้าใจ พอมันเข้าไปลูกสูบก็เป็นรอย ครับ พอลูกสูบเป็นรอยหลักการทำงานก็คือสไลด์เข้าสไลด์ออก ครับ มันก็ไปรูดกับไอตัวโอลิงขาด อืม เพราะงั้นเลยบอกว่าตัวดูแลเรื่องเบรกค่อนข้างสำคัญ ครับชุดซ่อมเบรกเนี่ยอย่าง Honda Jazz ที่แพงนะ ข้างหน้านี่ก็ตกอยู่ประมาณ1,000 บวกลบชุดซ่อม คู่หนึ่ง หรือ ข้างเดียว หรือ ข้างเดียวของแท้นะครับ อ่าฮะแต่ว่า 10 ปีครั้งหนึ่งได้ไหมประมาณเท่าไหร่หรือขึ้นอยู่กับการใช้งาน มันขึ้นอยู่กับการใช้งาน ต้องบอกว่าบางที่เวลาเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ครับ ก็ต้องมีวิธีการบีบลูกสูบเบรกที่ถูกต้อง ต้องมีเครื่องมือ ถูกต้อง ผมเห็นด้วยบางที ถ้าบางที ไม่ ใช้ ไม่ได้เรื่องเลย ใช้ครีมล็อกเงี้ยบางที อ่า เครื่องมือมันไปโดนพวกยางกันฝุ่นขาด คือ เพราะงั้นถ้าไปโดนอย่างนั้นมารับรองมันก็ไม่ถึง 10 ปีเหมือนที่ลุงนู้ถามใช่ไหม ใช่ แต่ถ้าเกิดเราใช้วิธีการบีบที่ถูกต้องเนี่ยไอตัวกันฝุ่นไม่ขาด มันก็อาจจะถึงอย่างที่ลุงนู้พูดครับ ที่นี่เรามีใช่ไหม มีครับ ตัวเครื่ มี อง ค มื รับด้านในหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยครับ แล้วครับ ไอตัวที่เราพูดถึงสลักคาลิเปอร์เบรกก็คือตัวนี้ อ๋อเป็นอย่างไร ครับ ต้องลองจับใช่ไหมพี่ที่พี่บอกว่า ถ้าเราจับแล้วมันจะไม่กลม แต่มันก็ไม่ได้เป็นเหมือนลูกเบี้ยวนะ มันเหมือนด้านหนึ่งมันจะกลมแต่ด้านหนึ่งมันจะเว้าหน่อยนึงเป็นร่อง มันจะเป็นร่องเก็บจระบีครับ นี่คือจาระบีที่บอกที่เราทาไว้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ก็ไม่ได้ทาเยอะเนาะ ใช่ครับไม่ได้ทาเยอะ ครับ แค่มีนิดเดียวเอง แต่ว่าอย่าปล่อยให้จระบีมันหมดอายุแล้วมันแห้ง ครับ ส่วนตัวนี้ตัวล่าง ครับ เพราะงั้นหลักการทำงานของเขาก็คือขยับเข้าขยับออกเนี้ย ยืดถด แล้วมันต้องไม่ติด แต่คำว่าที่ติดเมื่อกี้คือมันติดแบบขยับไม่เข้าไม่ออกเลย ครับ มันก็ทำให้ผ้าเบรกมันหนาถูกไหมครับ เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ไอ้ขยับพอดึงมาอ๋อตำแหน่งเดิมมันจะกลับถอยกลับเข้าที่ตัวเองเงี้ยเหรอครับ ใช่ครับใช่ครับ อ๋อโอเค เพราะข้างในมันเป็นสุญญากาศแล้วมันจะดูดให้ตัวคาลิเปอร์ประคองตลอด อย่างเงี้ยคือลักษณะผ้าเบรกหมดแล้วเห็นไหมครับ ครับ การที่เราส่องผ้าเบรกเนี่ยเราจะสังเกตเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยผ้าเบรกทั้งซ้ายและขวาเนี่ยด้านนอกเนี่ยจะหนากว่าด้านในนิดนึง ครับ โดยปกติอยู่แล้ว เพราะว่า ครับ
ด้านในเป็นด้านที่ถูกลูกสูบกระทำอยู่ มันมีแรงกด ใช่ รับโดยเฉพาะ นิดนึงต่างกันนิดนึงอยู่แล้ว ครับ ครับแล้วก็ตัวเมื่อกี้ที่เราพูดถึงยางกันฝุ่นด้านในที่ลุงนุถามว่า นี่ ส่วนใหญ่ Honda ใช้ได้ 10 ปีไหม อ่า ก็ตัวนี้แหละครับที่บอกว่าถ้าไม่ขาดเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไร ครับ แต่ถ้าขาดเนื่องจากว่าการใช้เครื่องมือบีบ อ่า หรือว่าการใช้งานนานๆแล้วมันทำให้มันขาดมันต้องเปลี่ยน ครับ แล้วก็เครื่องมือในการใส่ก็คือเป็นตัวนี้ เวลาเราใส่เข้าไปเราก็จะดันลูกสูบค่อยๆดันกดลงไป ครับ ประมาณนี้เลยครับ แล้วถ้าแบบบ้านๆพี่อ้าย ถ้าแบบบ้านๆเลยนะ เอาง่ายๆเลยก็ ครับ ให้ลูกค้าถอดอันนี้ออกครับถอดชิ้นนี้ออกนะ ครับ แล้วเราก็ประกบ ครับ คาลิปเปอร์เข้าไปครับ ครับ ใส่คาลิปเปอร์กลับเข้าไปใหม่ โอ้โหเก็ตแล้ว แล้วเราก็ใช้เหล็กงัดยางหรือไขควงงัด อืม พองัดลูกสูบมันก็จะเข้าไปแบบสวยๆโดยที่ยางกันฝุ่นไม่ขาด โอ้ เนี่ยประมาณนี้เลยครับ เจ๋งว่า คือเราหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องมือแบบว่าครีมแล้วไปบีบ แล้วตอนจังหวะครีมมันโดนตัวลูกสูบเนี่ย มันจิกขาด ใช่ เคยเจออยู่ ถ้ามันมีรูขาดเมื่อไหร่น้ำทรายเข้าไปลูกสูบมีปัญหาแน่นอน ครับ ลูกสูบแท้ก็หลายตังค์ด้วยนะครับ ครับ อันนี้เราพูดถึงผ้าเบรกแล้ว เมื่อกี้พี่อ้ายพูดถึงเรื่องผ้าเบรกหมด และในเรื่องของจานดิส ตามสเปคจริงๆเนี่ย มันต้องบางขนาดไหนเราถึงต้องเปลี่ยนพี่ ถ้าเต็มสเปคของรุ่นนี้จะอยู่ที่ 21 มิล 21 มิล เพราะงั้นที่ผมเคยบอกลูกค้าหรือว่าเคยอธิบายลูกค้าไปเนี่ยเวลาเปลี่ยนจานเบรกของทางผมนะของเฉพาะทางผม ครับ ถ้าลูกค้าไม่มาแจ้งว่าเบรกร้อยสั่น ครับ เบรกมีเสียงดัง ครับ หรือจานไม่เป็นรอยเราจะไม่ ครับ เจียจานให้ลูกค้า ครับ เราจะใช้ผ้าเบรกที่เนื้อไม่แข็งแล้วก็ใส่ลูกค้า เป็นซอฟต์คอมเปาว เพราะว่าถ้าเกิดเราเจียทุ ค ก รับ ครั้งเจียไปเรื่อยๆเรื่อยๆสเปคต่ำสุดของเขาอยู่ 19 มิล 19 มิล เราก็ต้องเอาเวอร์เนียร์ จก มาวัด ไป 21ไป12 มิล 19 ก็คือเวลาวัดก็คือเราวัดอย่างนี้ถูกไหมพี่ ใช่ครับใช่ครับ ก็คือเอาเวอร์เนียร์คีบเลย ใช่คือถามว่าแล้วสเปคตัวนี้มีไว้ทำไมก็คือว่าบางมากไปมันก็เบรกไม่ดีนะครับ ครับ อันตรายอย่างที่สองก็คือว่าระยะลูกสูบที่ออกมาเนี่ยเขา ครับ คำนวณแล้วว่าถ้าผ้าเบรกมันบางลงไปเรื่อยลูกสู ครับ บ มันจะออกมาได้แค่ไหน ครับ ถ้าจานเบรกเราบางไป 18 มิลเนี่ยเขาเรียกว่าลูกสูบมันหลุดระยะไอ้ตัว เซฟตี้ เซฟตี้ข้างในละ อ่ามั มันอันตราย อ่า เนี่ยตัวเนี้ยสำคัญ อืม เพราะงั้นการเจียทุกครั้งมันก็ทำให้จานเบรกหมดเร็ว ครับ เราก็ต้องวิเคราะห์ตรงนี้ไปด้วย ครับ และเมื่อกี้เราพูดถึงผ้าเบรกซอฟต์คอมเปาว ครับ ฝุ่นมันเยอะไหมพี่ ถ้าเป็นซอฟต์คอมเปาว มันอยู่ที่ ล้ เนื้ จะ อ ดำ นะผมว่ามันอยู่ที่เนื้อมากกว่า ถ้าเป็นซอฟต์ผมว่าฝุ่นมันก็เยอะเหมือนกันนะส่วนใหญ่เนื้อมันจะอ่อน ครับ มันไม่กินจานจริงแต่ฝุ่นมันเยอะ ครับ แล้วก็อาจจะทำให้มีเสียงดังถูกไหมครับ อ่า ประมาณนี้เลยครับ จริง ๆ ลูกค้าก็ดูได้เบื้องต้นอย่างที่ผมบอก ครับ ดูตรงสีแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากให้ลองก็ไปลองเรื่องเรียเบรกใช่ไหมครับ แล้วก็ไปดูที่สีน้ำมันเบรก อ๋อสีน้ำมันเบรก ถ้าการขึ้นเขาลงเขาบ่อยๆถ้าขับรถไม่เป็นเนี่ยมีการเบรกบ่อยๆเขาเรียกว่าเบรกมันจะเฟด อ่า ทำให้มีฟองแล้วมีจุดเดือดค่อนข้างต่ำลง สีน้ำมันจะเปลี่ยน สีน้ำมันก็เปลี่ยน ป เรา กติจะใส ใช่ ถ้ามันเริ่มมีอาการหรือมันเริ่มเสื่อมจะเป็น สีมันจะเข้มขึ้นมาหน่อย มันจะ นึง เข้มขึ้น ครับซึ่งพวกนี้มันจะใช้เครื่องมือวัดละเอียดได้อีกทีหนึ่ง เอาล่ะครับ ครับ โดยปกติอะครับ น้ำมันเบรกเนี่ยเราควรจะต้องเปลี่ยนทุกๆกี่หมื่นกิโลครับ ถ้าตามในคู่มือก็สัก 40,000 โล 40,000 กิโล ใช่ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนช้าความชื้นในน้ำมันเบรกมันจะเยอะ ครับ เพราะงั้นถ้าเราไม่เปลี่ยนพอความชื้นเยอะ ความชื้นนี่ก็จะมีพวกน้ำเข้ามาพอน้ำเข้ามาก็จะทำให้ชุดซ่อมกับตัวน้ำมันเบรกสีมันเข้มแล้วเป็นเม็ดทรายถ้าเคยเห็นกันนะครับ แล้วพอเม็ดทรายพวกนี้มันเกิดขึ้นมาเยอะๆมันก็จะทำให้ตัวลูกสูบมันรั่ว อ๋อ ก็เราก็จะเปลี่ยนตามระยะอย่างนี้ดีกว่าน้ำมันเบรกไม่แพงเลยลุงนุ ครับ รวมค่าแรงรวมน้ำมันเบรกนะผมว่าไม่เกินพัน ไม่เกิน1,000 บาท ใช่เป็นอะไรที่น่าดูแลครับตรงเนี้ยครับ ครับ อย่างที่3นะครับเรา ครั ก็ บ ต้องมาเทสช่วงล่างกัน ช่วงล่าง เพราะว่าการที่เราไปออกทริปขึ้นเขาหรือว่าไปต่างจังหวัดเนี่ย ครับ ทางมันไม่เหมือนในที่เราใช้ปัจจุบันอยู่แล้ว ครับ ถูกไหมครับ บางทีอาจจะเป็นทางลูกรังทาง ใช่ ขรุขระ ใช่ครับใช่ครับ โอเค เพราะงั้นผลกระทบหลักๆ ก็เกี่ยวกับพวกช่วงล่าง ซึ่งช่วงล่างมีอะไรมั่งก็จะเป็นพวกลูกหมากบูท ครับ วิธีการตรวจเช็คก็คือถ้าลูกค้าดูเองนะครับ ครับ เรากลับมาใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนเนื่องจาก ครั ถ บ นนที่เรามาใช้เนี่ยมันไม่ได้ขรุขระเหมือนที่เราไปเที่ยวแล้ว ครับ เพราะงั้นเราก็อาจจะต้องไปหาทางที่มันไม่เรียบแล้วลองเทสดูเบื้องต้น ครับ หรือมองที่ตัวล้อครับ มันยังไงพี่ ช่วงล่างที่ผมพูดเนี่ยมันจะมีพวกจระบีมาเกี่ยวข้องถูกไหมครับ ถูก ถ้ายางกันฝุ่นอะไรต่างๆ มันขาด ครับ จระบีมันจะสาดตามวงล้อ อ๋อ
ให้เราเห็น เพราะว่าจระบีหลาย ๆ อย่างของเกี่ยวกับช่วงล่างเนี่ยมันจะค่อนข้างเหลว ครับ แล้วพอมันรั่วเนี่ยมันจะบางทีมันจะหยดหรือสาดมาให้เราเห็นได้ อันนี้คือมองด้วยสายตานะครับ ก็คือจอดรถดูที่พื้นได้ หรือเราดูที่ซุ้มล้อได้ ใช่ครับ ว่ามี ใช่ครับ รอยสาดกระเด็นไหม ใช่ และชิ้นไหนมันเรียกอะไรยังไงบ้างพี่ อย่างตัวนี้เรียกว่าลูกหมากกันโค้ง ครับ หน้าที่ของเขาก็คือตามชื่อเลยคือลูกหมากกันโค้ง ครับ ถ้าตัวนี้หลวมก็จะมีเสียงดังแก๊กๆเหมือนกัน ครับ แล้วก็ถ้ามันหลวมมากรถมันก็จะโครงออกอาการโครงให้เราเห็น ครับ รถบางคันมีทั้งข้างหน้า บางคันมีทั้งหลัง บางคันมีข้างหน้าอย่างเดียว แล้วแต่การออกแบบของตัวรถ ก็คืออยู่กับระบบช่วงล่าง ใช่อยู่ ประมาณ กับช่ นั้ วน งล่าง นะครั อยู่กับ ถ้าเป็น ช่วงล่าง อิสระ4ล้อก็จะต้องมีทั้ง4ล้อ ใช่ โอเค ใช่ถูกต้องเลย ค ค รั รับ บ ส่วนตัวนี้เรียกว่าปีกนกที่เห็นใหม่ๆเพราะเพิ่งเปลี่ยนเดี๋ยวเราไปดูแบบข้างนอกกันดีกว่าหน้าตาเป็นไงอันนี้ที่เราเห็นอยู่เป็นปีกนกล่างครับของ Honda City นะครับ ครับ องค์ประกอบของปีกนกก็จะเป็นสามเหลี่ยมเนี้ย ครับ ซึ่งเวลามันขาดเราจะเห็นว่ามันขาดตัวใหญ่เนี่ยตัวรอยขาดเนี่ยคือเนี่ยรอยขาดเนี่ยขาด ฉีกหมดเลยเนาะนี่อันนี้ พอขาดตัวใหญ่มุมล้อเปลี่ยนแน่นอนการขับก็คงเพลงแน่นอน เวลาขับมันก็สายไปสายมา ใช่แล้วองค์ประกอบของตัวปีกนกมันจะประกอบด้วยบูทปีกนกตัวใหญ่ บูทปีกนกตัวเล็ก ครับ แล้วก็ตัวลูกหมาก ครับอันนี้เขาเรียกว่าลูกหมาก ใช่ลูกหมากปีกนกล่างครับ จริง ๆ แล้วมันควรจะต้องงี้ไหมพี่ ดูมัน ออกหลวมไปหน่อยนะครับ โอเคนี่จริง ๆ มันต้องอย่างนี้นี่ แต่อันนี้ก็ขาดละ ขาดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ โอ้นี่ไงด้านล่าง เนี่ยนะครับตัวที่บอกว่ามีจระบีอยู่ ถ้าเราลองจับของไอ้นี่ แน่นเลยครับยกไม่ได้ ไม่ไปเลยเว้ยแน่น ถ้ามันขาดแค่บูทตัวนี้เราสามารถอัดบูทได้เพื่อเป็นการเซฟให้ลูกค้านะครับ ครับ แต่ถ้าอันนี้ผมบอกทริคเลยนะ ถ้าตัวนี้ขาด ครับ เขาเรียกว่าบูทตัวเล็กเนี่ย ครับ ทางร้านถ้ามีของศูนย์เราจะเปลี่ยนให้ได้ แต่ถ้าตัวนี้ไม่มีของศูนย์ไม่แนะนำให้เปลี่ยน เพราะว่าถ้าเราใช้ของตัวข้างนอกเนี่ยยางมันจะอยู่ได้ไม่ทน แล้วมุมล้อมจะเสียมันจะกินยางด้านใน เพราะงั้นถ้าตัวนี้ขาดนะผมจะแนะนำลูกค้าเปลี่ยนทั้งตัว มุมยางด้านในคือมุมนี้ ครับ นะครับธรรมดายางมันต้องกินเสมอกัน ต้องครับ แต่ถ้าตัวนี้มีปัญหา ถ้าตัวนี้มันมีปัญหาเรา ด้านนี้ อัด เลย เปลี่ยนแล้วบูทที่เรามาใส่เนี่ยมันไม่ได้เหมือนของแท้อะมันจะมีการสุดตัวค่อนข้างเร็วกว่าปกติ ครับ มุมล้อก็จะเสียที่ผมจะเจอก็คือมุมล้อด้านในมันจะกิน เบนไปอย่างนี้เลยเหรอครับ ใช่ครับ ไม่เกี่ยวกับอาการเป็นคลื่นใช่ไหม ไม่เกี่ยว โอเค ถ้าเราเจอว่าขาดแค่ตัวเดียวเราเปลี่ยนตัวเดียวได้เพื่อเป็นการเซฟตังค์ ครับ ก็อยู่หลักร้อย หลักร้อยโอ้ยดี ใช่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวเล็กขาดแล้วเจอตัวลูกหมากตัวเนี้ยมันเสียด้วย แนะนำให้เปลี่ยนทั้งตัวเพราะว่า ครับ ทั้งตัวมันก็ 2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท ใช่ อันนี้ของในรถอะไรครับ Honda City ตัว ZX อะครับ แมน City แมนสาบแล้วเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าพวกยางกันฝุ่นอ่ะมันจะห่อหุ้มจระบีเอาไว้ ครับ พอจระบีมันออกหมดปั๊บ ครับ ตัวลูกหมากเองมันก็จะหลวมแล้วเสีย อืม วิธีการเช็คลูกหมาก อันนี้คือลูกค้าสามารถลองรถได้จากพื้นขรุขระ ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสกิลของช่างหรือเทคนิคการ ครับ เช็คของช่างเนี่ย ครับ ลูกหมากหลักการทำงานของเขาก็คือทำงานในแนวดิ่ง ใช่ใช่ ทำงานในแนวดิ่ง อ่า ถ้าขยับตัวได้เยอะเสียงมันก็จะปุ๊กปักปุ๊กปักถูกไหมครับ อ่า เสียงช่วงล่างแยกเป็น 2 แบบ ถ้าเสียงแหลมๆมันจะเป็นเหล็กโดนกับเหล็ก อ่า ถ้าเป็นอึดอัดจะเป็นบูทขาดยางขาด อ่า เพราะงั้นถ้าตัวลูกหมากมันเสีย ครับ มันจะโยกได้ในแนวดิ่ง ครับ เหมือนกันเวลาเราเช็คลูกหมากแกนแหลกหรือลูกหมากปลายแหลกวิธีการเช็คจะเห็นช่างเขาโยกอย่างนี้ใช่ไหมครับ อืม ยกล้ออ อืม ก็เป็นการเช็คอย่างนี้ยดึงเข้าดึงออกของตัวลูกหมาก อ่า ถ้าเราโยกสะบัดข้อมือได้เยอะ ครับ จากยางนะ จาก ค ที่ รับ มียาง ครับ ก็มองว่าตัวลูกหมากพวกเนี้ยจะหลวม อืม เหมือนกันวิธีการเช็คที่ผมอธิบายให้ฟังเมื่อกี้เพราะรถแต่ละคันมันก็ช่วงล่างไม่เหมือนกัน ครับ อย่างอันเนี้ยลูกหมากมันก็จะมีแค่ลูกหมากแกนแหลกหรือบางที่เรียกว่าไม้ตีกลอง ครับ หรือลูกหมากปลายแหลกหรือบางที่ ครับ เรียกว่าลูกหมากแหลก ครับ มันก็จะมีลูกหมากตัวในตัวนอกนี้นะครับแล้วก็ลูกหมากปีกนกล่าง ซึ่งรถบางรุ่นน่ะลูกหมากปีกนกล่างเขาแยกเป็นชิ้น แต่บางรุ่นน่ะมันติดกับปีกนกมาเลย อย่างนี้โทษนะขาดแล้ว ครับ อย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยน คือผมจะมีเซฟนี้นะลุงโน ครับ สมมุติว่าเราโยกเราไม่หลวมจริงนะ ครับ มัน เปลี่ มี ยน ตัวเนี้ยเปลี่ยนได้ จริงอ่ะ ตัวหนึ่งประมาณ100 กว่าบาท โอ้โห ตัวยางกันฝุ่น โอ้โห แต่มันก็ต้องดูนะว่ามันยังไง โอ้ยอยากให้ดูอื่นทำแบบนี้บ้างว่ะ ตัวช่วงล่างนะครับก็ประกอบไปด้วยโชคอัพอีก ถ้ารั่วภายนอกเราก็จะเห็นว่าภายนอกมันมีน้ำมันออก ครับ แต่ถ้ารั่วภายในมันดูไม่ได้นอกจากการ ครับ ถอดมาเช็คข้างนอก ครับ หรือดูจากหน้ายางประกอบ ครับ เมื่อกี้ที่ลุงนูพูดเอาไว้ว่า ครับ ยางมันเป็นบ้างๆใช่ไหมครับ ใช่ครับ อันนั้นก็ถ้าโชคไม่รั่วภายนอก มันก็อาจจะรั่วภายใน ภายในก็ทำให้เหมือนโชคเนี่ยเหมือน มันเต้นอยู่ตลอดเวลาป่ะ ใช่เหมือนเรานั่งอยู่บนสปริงอ่ะ อ่า แล้วพอเต้นตลอดเวลา ดึงๆๆๆ ยางก็เป็นคลื่น ใช่ คลื่นวิ่งแล้วเหมือนรถโฟวิวนะ อ่า ประมาณนั้นครับ
ช่วงล่างก็มีประมาณนี้ ถ้าเป็นคนใช้รถประจำอยู่แล้ว เราก็จะสังเกตการผิดปกติของตัวรถได้ชัดเจนกว่า อย่างที่4นะครับลุงนุก็มาดูเรื่องยางอยู่ในรถเนี่ยเราก็สามารถดูได้รอบๆก่อนว่ามีตะปูหรือมีของแถมอะไรจากการเดินทางมาไหม ก็ดูที่หน้ายางถูกต้องไหมพี่ ดูที่ตามหน้ายางเนี่ยครับว่ามีตะปูมีของแถมอะไรจากที่เราไปเดินทางแล้วมันติดมาไหมเพราะว่าไอ้ตัวที่ติดมาบางทีมันทำให้ยางมันซึมมันรั่วบ่อยบางทีมันโดนครั้งแรกมันอาจจะยังไม่รั่ว แต่เวลาเราใช้งานไปนานๆมากบดไปบดมาบางทีมันก็ทิ่มทำให้รั่วได้ใช่แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาดูหน้ายางครับความเสมอกันของหน้ายางอันนี้เรียกว่าด้านในอันนี้เรียกว่าด้านนอกถ้ามันกินแบบล้นจากด้านในก็เราก็ต้องไปดูถึงเรื่องโชคไปดูถึงเรื่องลูกหมากบูทที่เราพูดในหัวข้อที่3เมื่อกี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างใช่หรือว่าถ้าเกิดสมมติข้างในกินข้างนอกไม่กินอาจจะเกิดจากการที่เราเติมลมแข็งเกินไปเหรอฮะอันนี้มีผลด้วยครับมีครับมีเราเติมนิ่มไปก็จะกินด้านนอกซ้ายขวาเราเติมแข็งเกินไปมันก็จะกินแค่ตรงกลางอันนี้ปกติอยู่แล้วอันนี้พอเข้าใจได้เพราะว่าเวลาที่เราเติมแข็งเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็นลักษณะนูนหรือเป็นหลังเต่าแล้วก็ตรงด้านโค้งหรือตรงนูนมันก็จะสัมผัสอยู่กับถนนตลอดเวลาใช่ครับแต่พอเติมแข็งนะจะรู้สึกว่าวิ่งดีเลยประหยัดน้ำมันใช่เพราะหน้ายางเกาะอยู่แค่ตรงกลางใช่แต่ถ้าเกิดเราเติมนิ่มไปเกาะถนนดีแต่ยางด้านในมันก็จะมีปัญหาเพราะงั้นดูจากสเปคโดยปกติแล้วจากที่ผมสังเกตเวลาสเปคเติมสัก30พอมันวิ่งร้อนๆมันจะขึ้นมาสัก2เป็น32อยู่แล้วเพราะงั้นเราควรต้องวัดลมยางตอนมันเย็นเท่านั้นจะได้สเปคที่ปกติพูดถึงในกรณีของยางลมไนโตรเจนที่เขานิยมใช้กันจริงๆมันก็ดีนะแรงดันมันไม่ขึ้นไม่ลงแต่ว่าปัญหาคือเวลาเราจะเติมมันดีครับหาที่เติมมันอย่างไปต่างจังหวัดถ้ามันมีในกรุงเทพมันก็ดีครับแต่ถ้าสมมติเราไปต่างจังหวัดแล้วเราต้องการเติมลมทั่วไปเนี่ยพอไปเติมมันก็จะกลายเป็นลมธรรมดาไปเลยถูกไหมครับมีข้อดีข้อเสียครับเพราะงั้นอยู่ที่การใช้งานว่าเราใช้ในเมืองหรือว่าต่างจังหวัดครับบริเวณเกี่ยวกับพวกแก้มยางเนี่ยครับเราต้องสังเกตดูไหมใช่อันนี้ก็เป็น1จุดคล้ายๆกับอันแรกที่ผมบอกให้สังเกตหน้ายางใช่ไหมครับว่ามีอะไรทิ่มไหมตรงแก้มก็มีส่วนถ้าแก้มมันปิเนี่ยบางทีเกิดจากการที่เราเติมแบนไปยางลมอ่อนเกินไปยางอ่อนเพราะว่าเวลาเราวิ่งต่างจังหวัดทางมันไม่เรียบมันก็มีการกระเด้งกระดอนปิ้นใช่ครับเราก็มาสังเกตหน้ายางทั้งข้างในและข้างนอกแก้มด้านในและด้านนอกว่ามีอะไรผิดปกติไหมถ้ามันมีแบบว่าปีกหรืออะไรเราก็รีบดูแลเปลี่ยนซะเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานของเราแค่ประมาณนี้เองเรื่องยางอย่างที่5นะครับก็คือดูแลเรื่องของเหลวเพราะว่าการที่เราไปออกทริปหรือว่าใช้งานหนักเนี่ยต้องบอกว่าเลขกิโลมันอาจจะไม่ได้ขึ้นเยอะเหมือนการใช้งานจริงก็จริงแต่เครื่องยนต์มันทำงานหนักโดยเฉพาะการขึ้นเขาลงเขาถูกไหมครับเพราะงั้นผมก็จะแนะนำให้ลูกค้าเคลียร์เรื่องน้ำมันซะถ้าเราไปทริปไกลๆมาตัวหลักๆที่เราควรเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำยาหม้อน้ำน้ำมันเบรก4ตัวนี้เหมือนเวลาที่เขาซื้อขายรถกันโดยทั่วไปเขาบอกว่าของเหลวทั้งหมดที่ควรจะต้องเปลี่ยนก็คือประมาณนี้ถูกต้องไหมครับใช่ครับแต่ยังไม่หมดนะยังอีกเหรอเมื่อกี้4อย่างที่ผมพูดเนี่ยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำยาหม้อน้ำใช่มันจะมีน้ำมันพาวเวอร์อีกใช่ไหมครับอย่างเช่นน้ำมันพาวเวอร์ตัวของ Honda เนี่ยมันก็จะมีใช้เฉพาะของเขาเลยคือคนทั่วไปเข้าใจว่าน้ำมันพาวเวอร์ของ Honda ก็คือเป็นเดกรอนทรีใช่เดกรอนทรีที่เห็นทั่วไปจะเป็นสีแดงถูกไหมครับใช่ครับแต่ถ้าเราเห็นตัวน้ำมันพาวเวอร์ของทาง Honda เป็นสีเหลืองซึ่งมันจะมีตัวที่รักษาพวกยางโอลิงได้ดีกว่าเพราะงั้นก็ต้องใช้เฉพาะทางของเขาก็คือมีสารเพิ่มคุณภาพหรือว่าปกป้องเกี่ยวกับเรื่องของชิ้นส่วนที่เป็นยางใช่ครับอันนี้สำหรับรถที่เป็นพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับเพราะเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆก็เป็นแหลกไฟฟ้าแล้วผมก็เลยไม่พูดถึงใน4ตัวหลักว่ามีตัวน้ำมันพาวเวอร์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเลยตัดออกการเลือกใช้น้ำมันเครื่องนะครับสำหรับรถที่ไม่เกิน100,000 โลที่เป็นรถเล็กก็ใช้0.20ก็ได้0.20ใช่ 0W20 ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับอันนี้เราพูดถึงในรถใหม่ใช่ไหมครับใช่ตั้งแต่ประมาณปีไหนขึ้นมาผมแนะนำว่ารถต้องไม่เกิน 1,600 ซีซีที่ใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้แล้วก็ไม่เกิน 100,000 โลใช้ได้แล้วปีรถอะครับทุกวันนี้ในศูนย์เนี่ยก็ยังใช้อยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นรถลักษณะซีซีเล็กๆเนี่ยใช้ 0W20 ดีมากเลยมันจะออกตัวดีแต่ถ้าเกิดรถที่มากกว่า 1,600 ซีซีขึ้นไปผมไม่ค่อยแนะนำตัวนี้ผมจะแนะนำเป็นตัว 5W30 ขึ้นไปตามสเปคของเครื่อง VTEC 5W30 นี่ป่ะใช่ทีนี้พอ100,000 โลขึ้นไปหรือรถใหญ่พอเราใช้ 5W30 ครับแล้วพอในระยะหนึ่งพอมาตรวจก่อนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วมีน้ำมันเครื่องหายเราต้องขยับเกรดเป็น 5W40 ขยับมาเป็นตัวนี้โอเคถ้ายังมีหายอยู่เราก็ขยับมาเป็น 550ครับ
ถามว่าแล้วทำไมผมไม่แนะนำลูกค้าใช้ 50 เลยไม่ได้เพราะว่า ครับ เครื่องบางตัวเนี่ยเขาไม่มีการสึกหรอเยอะ ถ้าเราไปใช้แผ่นฟิล์มตัวอุณหภูมิอะไรหนาๆอย่างเงี้ยรถมันจะกลายเป็นวิ่งไม่ออก ก็เกี่ยวด้วยเหรอพี่ เกี่ยวเลยครับ มันจะกลายเป็นตื้อแล้วก็ มันหนืด หนักคันเร่ง เลยเหรอ ใช่ครับ อ๋อ เพราะงั้นการเลือกน้ำมันเครื่องต้องดูจากตัวรถ ครับ บางคันนะแสนกว่าแล้วยังใช้ตัว 530 ได้อยู่เลย มันอยู่ที่การดูแลรักษา อืม เพราะว่าน้ำมันเครื่องเขามีระยะการถ่าย ครับ ประสิทธิภาพของมันก็จะตกไปตามอายุการใช้งานของเครื่องอยู่แล้ว จริงไหมพี่เขาบอกว่าแค่เปิดฝาเนี่ยเราเทออกมาเนี่ยมันก็เริ่มเกิดการเสื่อมแล้ว ใช่ครับ เพราะมันสัมผัส มันรับความ อากาศ ชื้นใช่ฮะ อ๋อโอเค เหมือนตัวน้ำมันเบรกที่เมื่อกี้ผมพูดไปทางข้อที่ อ่า 2 ฮะ ว่าเวลาเรื่องน้ำมันเบรกเราก็ต้องดูเรื่องวัดความชื้นมัน ถ้าความชื้นมันเยอะมันก็ควรต้องเปลี่ยนถ่าย มันวัดยังไงพี่มันมีเครื่องวัด มันจะมีเครื่องวัดมี ครับ ปากกาวัดนะครับ พอเราแตะไปความชื้นมันเยอะเกินมันก็จะขึ้นมาว่าควรเปลี่ยนแล้ว อ๋อ ประมาณนี้ สเปคมันอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่ อันนี้พอเล่าเป็นความรู้ได้ไหม ที่ขึ้นมาประมาณสัก 0.3 ถึง 0.5% เนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนแล้ว อ๋อ อันนั้นมันเป็นค่าของในเครื่องมือเขา อ่าฮะ แต่ในความเป็นจริงอ่ะผมว่ามันอยู่ประมาณเนี้ย 0.3 ถึง 0.5 พอความชื้นมันขึ้นมาเราก็เปลี่ยนได้แล้วครับ แต่ในเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นระบบค่อนข้างปิดตายมากกว่าตัวระบบของตัวน้ำมันเบรก เพราะมันเป็นการสันดาปภายใน ใช่ครับ มันเป็นระบบปิดในระดับหนึ่ง ใช่ครับประมาณนี้เลย อืม ส่วนเรื่องของน้ำมันเกียร์ครับที่ตามมาก็คือแล้วแต่รุ่นเลย ถ้ามันเป็นรถรุ่นเก่าเป็นคอนเวอร์เตอร์ทอร์กธรรมดาเราก็ใช้เป็นตัวธรรมดา ATF นี่นะครับ ครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นเกียร์ CVT มันก็จะแยกเป็น CVT 1 ตัวนี้นะครับ อืม ซึ่งใช้กับรถ Jazz GD อ่า หรือ City แมงสาบ อ่า เป็น CVT 1 นะครับ อ่าฮะ แต่ถ้าเป็นพวก Jazz GK แล้วต้องขยับมาเป็น CVT อ่า 2 ประมาณนี้เลยครับ ราคาแตกต่างกันไหมเยอะไหม ราคาใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกัน มันอยู่ที่สเปคของตัวเกียร์ว่าใช้เบอร์ไหนครับแค่นั้นเอง แค่ต้องใช้ให้ตรง ใช่ใช่ วิธีการที่ดูง่ายที่สุดก็เปิดจากในคู่มือ ใช่ครับ หรือไม่ก็เข้ามาที่นี่ครับ โอเคอันนี้ง่ายหลายๆคนเนี่ยเขาค่อนข้างกังวลเวลาที่เราบอกว่าถ่ายของเหลวทั้งหมดเนี่ย ครับ ค่าใช้จ่ายมันอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่ไอ้ อย่างไอตัวเบสิกเริ่มต้นเลยเราก็อยู่ ครับ ที่ประมาณไม่เกิน ไม่เกินมันหก 1,600จะมีน้ำมันเครื่อง ครับ กองเครื่อง ครับ แล้วโปรโมชั่นแต่ละทีก็จะมีแถมกองแอร์ในรถให้ แล้วก็มีเช็ค 25 รายการให้ฟรี ครับ เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ไม่เกิน 1,600 บาท และถ้ามากสุดอะอย่างตัวเรือธงเขาพวก Accord CRV พวกเนี้ยพี่ สูงสุดที่เราเจอก็จะอยู่ประมาณสัก 2,800 บาท 2,800 บาท เพราะว่าในสเปคบางรุ่นมันใช้เกิน 4 ลิตรครับ อ่า มันจะไปใช้ 4.5 อย่างเงี้ย1แกลลอนก็ไม่พอละ เพราะงั้นราคามันก็จะเกินจากใน หนึ่ง ป้าย แกลลอนไม่พอ พี่เดี๋ยวเหม็นแกลลอน 6 ลิตรนะนี่ ครับ อันนี้มันจะใช้กับพวกรถกระบะ เป็นรถดีเซลอย่างเงี้ยฮะ เพราะงั้น อ๋อ พอน้ำมันที่ใช้กับดีเซลอ่ะ ครับ อย่าง Honda จะมีดีเซลของตัว CRV ถูกไหมครับ 1.5 1.6อ่า ใช่ เพราะงั้นพอน้ำมันเขาทำมาเขาจะ ครั ทำ บ เป็นดีเซลลักษณะเหมือนใช้กับรถกระบะ รถตู้รถอะไรได้หมดเลย เขาก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา อืม แต่จริงๆเกรดมันมีหลายอย่างครับ อืม อย่างถ้าเป็น CRV Gen 4 Gen 5 ที่มันมีเครื่อง 2.4 ครับ สเปคมันต้องเป็น 4.5 ลิตรอยู่แล้ว ครับ อยู่ประมาณนี้นะ ตีได้ว่าเต็มที่ไม่เกิน 3,000 ใช่ครับ คือคร่าวๆวิธีการดูแลรถหลังจากเดินทางไกลเลยครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันยุ่งยากวิธีการง่ายที่สุดมาหาพี่อ้าย มาที่นี่ได้เลยครับ อยู่ที่ไหนพี่ Honda NTP Motor นะครับ ตั้งอยู่แถวสะพานปทุมธานี 2 อยู่ถนนเส้น 345 ครับ รับเฉพาะ Honda หรือ ก็จริงๆ เมนหลักเราเป็น Honda นะครับ ครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเข้ามาก็มาปรึกษาถามกันก่อน ครับงานวันนี้ขอบคุณพี่อ้ายมากครับ ครับ สวัสดีครับ การดูแลรักษารถยนต์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ ถ้าคุณทำกันบ้าน เรียนรู้ทำความเข้าใจ ค่าใช้จ่ายก็จะไม่บานปลายมาก ลองตัดสินใจกันดูครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ